เป็นยังไงล่ะทีนี้มึงฐานเขมรน่ะมึงมายิงไทยก่อนอ่ะเจอไทยเอาคืนอ่ะเป็นยังไงเปิดก่อนได้วิ่งหนีป่าราบเลยไหมล่ะเป็นกำลังใจให้ทหารไทยและพี่น้องชาวไทยครับผมสู้ๆครับเอาเป็นนี้ลาเกตติดิจูน